อะไรสงครามอังกฤษก็เป็นศูนย์ครับท่านอาจารย์พิเศษบุญชัยวัฒนาท่านรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาท่านเลขาธิการสคบท่านคณบดีท่านครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านนักศึกษาน้องๆเยาวชนเรียกท่านน้องๆอย่าถือนะฮะจะเรียกลูกๆก็รู้สึกกับผมจะชรามากจริงท่านรองอธิการบดีท่านรองผู้ว่าท่านครูบาอาจารย์รู้จักกระผมมาก่อนกระผม26 ปีแล้วปีนี้ก็ถ้าเย็นแวะลงราชการก็จะเสียอยู่ราชการใน30 กันยายนที่จะถึงนี้ก็อยากจะกราบเรียนกับทุกท่านในเวลาที่อยู่ประมาณ40 นาทีจะไม่ให้ยาวเกินกว่านั้นเพราะว่าบ่ายมากแล้วท่านผู้ฟังก็คงมีภารกิจทั้งหลายมากมายที่จะต้องปฏิบัติต่อแล้วก็เดินทางกลับบ้านเพื่อกราบที่หาดใหญ่ตัวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนสงขลาครับผมมาหลายปีก่อนตอนรับราชการใหม่ๆอยากเล่าถึงน้องประชาธิปไตยทุกวันนี้เองเป็นสงขลาที่เราชาวไทยมีความภาคภูมิใจเป็นจังหวัดสงขลาที่คนไทยมีความสุขอยู่ในใจเมื่อจะได้รำลึกถึงในความเป็นประเทศไทยหลายจังหวัดก็มีสรรพคุณเช่นเดียวกันนี้ในเรื่องของความเป็นชาติแต่สงขลาดูจะเป็นอะไรที่เราจะได้หวนรำลึกกลับไปถึงแม้กระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2จากการเรียนถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ทันคุณแม่แต่ตัวกระผมเองก็ไม่ทันแต่คุณย่าตายายไทยเล่าไว้ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่แถบนี้มีความกล้าหาญชันชัยที่จะสู้รบกับต่างชาติซึ่งเขาลุกรานประเทศไทยโดยทางเรือคือขึ้นทางฝั่งอ่าวไทยมาจากทะเลจีนตอนใต้ก็คือกองทัพของประเทศที่แรกประเทศไทยคิดว่าจะชนะสงครามจนกระทั่งกองทัพเรือของประเทศนั้นซึ่งกระผมขออนุญาตพูดในเชิงวิชาการแต่พี่น้องสื่ออาจจะไม่ต้องไปย้ำเน้นนะเพราะว่าสมรรถภาพต่างๆมันเปลี่ยนไปจนถึงระบบรัฐปัจจุบันแล้วก็คือประเทศญี่ปุ่นซึ่งแสนยานุภาพของเขาทางทหารกว้างใหญ่ไพศาลมากใครจะนึกคิดว่าจู่ๆจะส่งกองกำลังทางอากาศลุกรานไปได้ถึงเกาะฮาวายซึ่งไกลจากญี่ปุ่นมากสมัยก่อนไม่ได้มีแต่380เป็นเครื่องบินใบพัดออกรบทหารอเมริกันเองยังไม่เชื่อว่ากองทัพอากาศจากดินแดนพระอาทิตย์อุทัยซากุระที่ผู้คนกล่าวขานถึงจะลุกรานมาถึงเกาะฮาวายได้ก็หลับกันสนิทเฉยถ้าเราคนฟ้าอ่านอยู่แล้วมันจะสัมพันธ์มาถึงประเทศไทยเพราะมันเป็นช่วงเวลาซึ่งเกิดขึ้นใกล้เคียงกันหมดเลยเขายึดตัวฮาร์เบอร์ทำลายเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้เป็นอย่างมากมีคนเสียชีวิตนาวิกโยธินของอเมริกันบันทึกไว้คนหนึ่งบอกว่าชื่อเหมือนฝันร้ายที่ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้กล้องส่องทางไกลมองไปก็นึกว่าเป็นฝูงนกใหญ่ที่บินมาสู่เกาะฮาวายก็คือที่จุดที่เรียกว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ตอนหลังฮอลลีวูดมาสร้างเป็นหนังชื่อว่าโทราท่านอาจจะเป็นคนดูในทูโกสเป็นหนังเก่าที่ได้รับพุทธการทองจากฮอลลีวูดมากมายนับไม่ถ้วนนึกว่าฝูงนกก็ใจเย็นไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรือบินรบมาจากประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ปลุกอะไรใครมากมายจนกระทั่งระยะทางนี้ล่นเข้ามาด้วยจึงประหนักว่าสงครามจะถึงบ้านก็กลายเป็นความล่าช้าทีนี้ที่พูดถึงจุดนี้อยากให้น้องๆศึกษาเสนอท่านนะฮะไม่ได้มาสอนเลยผมจะระวังตัวมากตอนนี้ทำงานในทุกวันนี้นักศึกษาต้องระวังเราจะพูดจะจาอะไรหาว่ามาสอนหาว่ามาสั่งไม่ใช่สังคมไทยตอนหลังกลายเป็นสังคมความขัดแย้งพูดจาเรียนไปกลายเป็นเรื่องอยากจะสอนอยากจะรู้ดีกว่าดีไม่ใช่เป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่ท่านเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยซึ่งทรงเกียรติยศเป็นพระนามของสมเด็จพระราชนกนี่ถ้าลูกชาย
วิทยากรเวียนทุกท่านผมคงจะเพิ่มปิติอย่างเหลือเกินว่าเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นพระนามของสมเด็จพระราชบิดาที่เราทุกคนมีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยที่เราเมื่อครั้งผมเป็นผู้ราชการจังหวัดนครปฐมไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยนี้ได้เจอกับนักศึกษาที่มีความภาคภูมิใจอย่างมากก็มักจะปรารภเป็นเสียงเดียวว่าหนูดีใจที่เข้าศึกษายังสถาบันซึ่งเป็นพระนามของสมเด็จพระบรมราชชนกอันนี้ก็เช่นเดียวกันกับท่านเราได้สงครามนักเรียนคือความภาคภูมิใจของคนไทยอเมริกาถูกโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์กองทัพเรือญี่ปุ่นรุกรานภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้พร้อมกันหมดเลยได้ยึดครองให้แทบทั้งสิ้นรวมทั้งประเทศไทยจมเรือรบหลวงของสหราชอาณาจักรอังกฤษลงที่เหนือเกาะสุมาตราซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่ตอนแรกก็สันนิษฐานว่าสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เป็น H370 หายจุดซึ่งเป็นจุดที่เรือรบหลวงของอังกฤษถูกกองทัพเรือญี่ปุ่นโจมจึงกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งเพียงไม่กี่ปีที่ผ่านไปเป็นการเตือนใจผู้คนว่าณจุดที่เป็น H370 เครื่องบินที่ทันสมัยมากของมาเลเซียแอร์ไลน์หายเป็นจุดเดียวกับที่เรือรบหลวงของอังกฤษเคยถูกกองทัพเรือญี่ปุ่นโจมพลป.ประกาศเข้าข้างญี่ปุ่นทันทีทันใดเลยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยควรจะต้องจดจำไว้ว่าเราผ่านหนาวผ่านร้อนเราผ่านความยากลำบากคนไทยในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ายเสนานรงค์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาน้องๆเป็นคนรอดสัตว์รบจนนาทีสุดท้ายจนรัฐบาลที่กรุงเทพสั่งให้วางสู้กับญี่ปุ่นเพื่อรักษาบูรณภาพของประเทศของเราญี่ปุ่นยึดครองสำเร็จที่ถ้าท่านถามบอกทำไมรัฐบาลจึงประกาศเข้าข้างญี่ปุ่นอย่างทันท่วงทีมีอะไรที่นอกเหนือจากการที่เรือรบหลวงนั้นชื่อว่า Prince of Wales คือเรือรบหลวงมกุฎราชกุมารของอังกฤษซึ่งใหญ่โตโบราณมากถ้าเราไปค้นดูในรูปไม่น่าเชื่อว่าจะถูกจมลงได้อย่างง่ายดายรัฐบาลไทยหวังไว้อย่างลับๆว่าอยากจะได้ดินแดนคืนซึ่งเคยถูกตะวันตกยึดครองไปทั้งหมดกลับคืนมาเป็นของเราซึ่งก็ได้กลับมาเราส่งเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารมานั่งประจำกันอย่างเช่นทางใต้นี่เป็นต้นทางพม่าต้นถ้าเราได้อ่านในบันทึกของราชวงศ์สามเด็จพิสุทธิ์และเอกอัครราชทูตประจำสมาพันธ์ราชสกุลซึ่งดีท่านเป็นบิดาผู้ลงทุนของวิทยากรพ่อวิทยากรเป็นเสรีไทยตำแหน่งสุดท้ายซึ่งไปทำหน้าที่คือเอกอัครราชทูตประจำประเทศสมาพันธ์รัฐสวิสกับนครรัฐวาติกันชาวยุโรปที่จำได้ว่าคุณพ่อของวิทยากรเป็นเสรีไทยหรือ The Free Thai Movement ในยามนั้นนำโดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7 จบขี่จักรยานนำในเมืองกลางคืนถือไม้ไปด้วยคอยไล่ตีสุนัขที่วิ่งไล่นับพระองค์ท่านแล้วก็มีอีกหลายท่านแม้แต่ท่านผู้หญิงคุณสุพนมโยมศรีภรยาของคณะท่านปรีดีพนมโยมนี่เสรีไทยทั้งนั้นที่เป็นผู้นำเอาข่าวสารไปป้อนให้กับทางฝ่ายสัมพันธมิตรได้แก่อเมริกาให้รู้ว่าที่ไหนควรจะทิ้งระเบิดไม่ควรทิ้งระเบิดนั่นเป็นที่มาของการที่โบราณสถานโบราณวัตถุสำคัญของประเทศไทยไม่ถูกทำลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ติดต่อในหลายประเทศแล้วก็ยังส่งข่าวบอกด้วยซึ่งตรงนี้น้องๆจะภูมิใจหรือเปล่าก็ไม่ทราบแล้วก็จะบอกด้วยว่ากองกำลังญี่ปุ่นตั้งอยู่ที่ไหนจึงเสมือนเมืองไทยเล่น2 บทดังนั้นพอญี่ปุ่นแพ้สงครามหลังจากที่ตัดสินใจได้ผิดหลายอย่างจนท่านอเมริกาตัดสินใจเข้าร่วมวงไพบูลย์
ในสงครามโลกครั้งที่2นำพามาซึ่งความพ่ายแพ้ของฝ่ายมุสโสลินีของฝ่ายฮิตเลอร์และญี่ปุ่นแม่ทัพในกองของญี่ปุ่นไปทำฮาราคิริตนเองในหลายพื้นที่ซึ่งเขายึดครองได้สำเร็จเป็นเรื่องซึ่งน่าแปลกดีทั้งประเทศไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกาน้องทราบไหมครับประเทศที่ประกาศสงครามต่อประเทศไทยว่าเราเข้าข้างญี่ปุ่นแล้วคืออังกฤษตอบทันทีเลย declare war upon Kingdom of Thailand ประเทศที่ไม่ได้ประกาศสงครามต่อเราทั้งหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทย์เป็นผู้ถือวิทยุโทรเลขจากกรุงเทพตอนนั้นท่านเป็นอัครราชทูตที่กรุงวอชิงตันดีซีไปยื่นบันทึกที่ Library of Congress หอสมุดรัฐสภาที่กรุงวอชิงตันดีซีบันทึกไว้ตอนที่กระผมได้รับทุนของรัฐบาลอเมริกาไปเรียนเขาบอกไม่มีหลักฐานเลยเพราะเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่รับวิทยุโทรเลขการประกาศสงครามจากประเทศไทยเขาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วส่งซักแห้งเลยให้หายไปเลยสาบสิ้นเนี่ยนั้นท่านมองอเมริกาในมุมหนึ่งในประวัติศาสตร์และจะเป็นอะไรที่เป็นความหลากหลายอย่างมากประเทศไทยสง่างามมาโดยตลอดเรายึดมั่นคุณงามความดีจริยธรรมจริยาคุณธรรมประกอบกันเราเอาตัวรอดเราบอกว่าในการประกาศสงครามครั้งนั้นขาดลายเซ็นของผู้ลงนามเป็นท่านคือใครท่านชายทางนั้นท่านปรีดีพนมยงค์จะได้ความตั้งใจที่จะเดินเดินประเทศไทยถือว่าการประกาศสงครามของประเทศไทยเป็นโมฆะดังนั้นเราไม่แพ้สงครามด้วยนักเรียนทุนรัฐบาลที่ไปศึกษาต่อที่สหรัฐกับยุโรปรวมทั้งอังกฤษไม่ถือเขาเป็นยุโรปนะฮะน้องคุณทราบเขาก็ถือว่าเขามีราชวงศ์ที่เขายึดมั่นของเขาสถาบันมหากษัตริย์ซึ่งไม่เหมือนใครเลยทั้งที่จริงเป็นพระญาติพระวงศ์กันทั้งยุโรปแต่อังกฤษก็ถือว่าเขาเป็นสหราชอาณาจักรถึงเรียก United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland ไม่ยอมจะจัดการเมืองไทยในฐานะเป็นผู้แพ้สงครามน้องๆไปที่กรุงเทพเป็นสมัยก่อนจะเห็นสถานีทูตอังกฤษบนถนนวิทยุติดกับเซ็นทรัลชิดลมใหญ่โตมโหฬารเคยมีเสาธงที่สูงที่สุดในประเทศสยามสูงที่สุดตอนหลังมาแพ้สถิติของจุฬาเสาธงขันอื่นสูงมากขนาดต้องต่อเป็น2 ข้อเตรียมยึดครองไทยในฐานะผู้แพ้สงครามแล้วให้สถานทูตแห่งนั้นเป็นที่พักหรือพำนักของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เสมือนกับที่อังกฤษครองประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ซึ่งน้องทราบดีว่าประเทศอะไรบ้างอย่างในอาเซียนของเราก็นี่เราคาดเดาไม่ได้ถึงแม้เราจะถูกล้อเลียนต่างๆอย่างตำรารัฐศาสตร์จนทุกวันนี้น้องเรียนนิติศาสตร์อาจจะไม่ได้ผ่านตานักเรียนไทยที่ได้รับทุนเรียนรัฐบาลไปเรียนหลังสงครามโลกครั้งที่2นึกว่าเขาชมเขาเรียกว่าการพูดแบบคนสยามภาษาอังกฤษใช้คำว่า Chinese talking นักเรียนทุนรัฐบาลนึกว่าเขาชมที่ไหนได้เขาบอกลิ้น2 แฉกเก็บเรือ2 แฉกภาษาทางรัฐศาสตร์ใช้คำว่า bamboo foreign policy นโยบายไผ่ลู่ลมข้างไหนชนะเข้าไปก็ทางนั้นท่านเห็นใจเลยเวลาผ่านพ้นไปแล้วในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ทำให้ไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศเดียวจริงๆในภูมิภาคที่ไม่เคยถูกยึดครองในรัฐบาลต่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบเคยมีอย่างมากที่สุดก็ตอนที่เรายอมวางอาวุธอย่างเช่นที่สงขลาเป็นต้นเราให้กองกำลังญี่ปุ่นราทัพขึ้นจากทางใต้ขึ้นสู่กรุงเทพมหานครขึ้นสู่ภาคเหนือตอนใต้ภาคเหนือตอนบนเข้าสู่สหภาพพม่าหรือเมียนมาเรากลายเป็นประกาศสงครามเข้าข้างญี่ปุ่นยอมญี่ปุ่นเพื่อที่เราจะไม่สูญเสียชีวิตของคนไทยแล้วผมกราบเรียนท่านนักศึกษามา
กราบขออนุญาตท่านอาจารย์ท่านรองผู้ว่าเลขาธิการสปป.และทุกท่านทราบเรื่องราวนี้ดีแต่กระผมกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยเราผู้ใหญ่ทุกคนขอฝากความหวังประเทศไทยไว้กับท่านเราผ่านความยากลำบากมามากร้อนหนาวเลือดเนื้อหยาดเนื้อของบรรพชนรวมถึงองค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าในทุกรัชกาลที่ทรงบำเพ็ญพระสกิจราชธรรมเพื่อประเทศไทยนี่มีอะไรที่จะดีสมบูรณ์แบบครบถ้วนที่คนไทยมักจะชอบใช้คำว่าดีเลิศประเสริฐศรีไม่มีใครที่จะดีเลิศครบถ้วนแต่ทุกคนพยายามที่จะประทำความดีคนไทยต้องรู้จักการให้อภัยมีความมุ่งมั่นมีอัธยาศัยมีปรีมีความเสียสละซึ่งกันที่สมกับที่เมื่อปี 2510 ซึ่งเช้ากระผมได้พบกับพี่น้องประชาชนที่อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล 8 สิงหาคม 2510 อาเซียนในขณะนั้นมีเพียง 5 ประเทศอีก 4 ประเทศก็ย่อยกประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพหรือแม่งานจัดการประชุมก่อนตั้งประชาคมอาเซียนถึงที่บางแสนจังหวัดชลบุรี 49 ปีที่แล้วให้เราเป็นเบอร์หนึ่งนะเรียกว่าเป็น post country ตอนนั้นอาเซียนมีเพียง 5 ประเทศปัจจุบันมี 10 อีก 4 ประเทศในขณะนั้นให้เหตุผลประการสำคัญผมขออนุญาตกล่าวโดยสรุปเลยให้ท่านนักศึกษาไว้เป็นข้อมูล 1. ประเทศไทยมีองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นแบบอย่างของความดีงามทรงเป็นที่เคารพรักของประชาชนชาวไทยและชาวอาเซียนทั้งหมดท่านโปรดฟังวรรคที่ 2และชาวอาเซียนทั้งหมดนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียภายหลังจากที่มาเลเซียได้รับเอกราชซึ่งเมื่อเช้าท่านขนส่งจังหวัดที่จังหวัดสตูลกรุณามีส่วนร่วมตอบคำถามท่านจำชื่อนายกรัฐมนตรีคนแรกในนั้นเป็นอย่างเพราะว่ามารดาของนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียเป็นสุภาพสตรีไทยชื่อคุณหญิงเนื่อเป็นสตรีไทยมุสลิมที่หม่อมเจ้าคุณพิสมัยกล่าวขานถึงคุณหญิงเนื่องว่าเป็นกุลสตรีศรีสวัสดิ์ของประเทศไทยท่านผู้มีความงดงามมากเรียนลูกชายดีครับน้องนักศึกษาเรียนจนถูกดูนะมันรักเมืองไทยมากจนชาวมาเลเซียบอกว่าที่จริงน่าจะไปอยู่เมืองไทยไม่น่าไปอยู่มาเลเซียและนายกคนแรกของมาเลเซียหลังจากที่ได้รับเอกราชกล่าวสนับสนุนแนวคิดประการนี้ข้อที่ 1ของอาเซียน 5 ประเทศว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของประชาชนชาวไทยของชาวมาเลเซียและชาวอาเซียนนี่เป็นข้อที่ 1นะครับขอฝากท่านไว้ข้อที่ 2ครับที่นั่นน่าจะนำไปต่อยอดขยายให้เป็นรูปธรรมเพราะบางเรื่องเดี๋ยวนี้มัน abstract มันกลายเป็นนามธรรมแต่เดี๋ยวนี้สำนักงานกพร.ก็เก็บราชการที่เรียกพันใหม่ก็จะสกรีนเข้ามาเนี่ยน้องเรียนจบใครที่อยากจะไปเป็นราชการนปร.นะนักบริหารเรียกพันใหม่แต่ที่จริงวิทยากรมันก็ชอบเรียกว่าพันใหม่พันเก่าแต่โดยความหมายคือเขาสกรีนเลือกมาด้วยคุณวุฒิการศึกษาจริยธรรมอัธยาศัยไมตรีความรู้ความสามารถพร้อมหมดแล้วก็บรรจุลงในคอร์สของสำนักงานกพร.บรรจุเป็นข้าราชการเพิ่มเป็น 48 เลยไม่ต้องไต่เต้ามาจาก 43 อย่างนี้เป็น 48 เลยเป็นผู้บริหารเลยแต่กลายเป็นความจริงตอนนี้หลายคนบรรจุเป็น 48 เลยอยู่ฝ่ายวิชาการในแต่ละกระทรวงใช่ไหมเพราะว่านปร.นี้จะไปบรรจุอยู่ในกระทรวงต่างๆตามที่ตนเลือกและความรู้ความสามารถเลยกลายเป็นไม่ชอบบริหาร
ไปอยู่ในหน้าที่ของการทำรีเสิร์ชค้นคว้าเป็นนักวิเคราะห์แผนและนโยบายช่วยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลองพิจารณาปัจจุบันกปร.เปิดขึ้นเป็นรุ่นที่9เนี่ยเวลานำสิ่งซึ่งเป็น abstract บางทีให้กับราชการชุดนี้ไปแปลงเป็นกลยุทธ์เป็นยุทธศาสตร์นำสู่การปฏิบัติมีตัวชี้วัดมี KPI โอ้อธิบายได้เป็นฉากซึ่งน่าชื่นชมอย่างมากตอนที่วิทยากรเป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดสุดท้ายที่เดินลงตำแหน่งเป็นผู้ว่าหลังจากย้ายมาจากนครปฐมขอชื่นชมราชการหลักสูตรของนปร.สำนักงานกปร.นั้นมากถึงแม้ว่าตนเองอายุอาจจะยังน้อยเพราะเพิ่งเรียนจบกันมาไม่นานมีทั้งปริญญาโทปริญญาเอกแต่อ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อยไม่ได้ทำไหนฉันเก่งเกียรตินิยม 3.6 3.75 อ่อนน้อมเรียบร้อยซึ่งผิดคาดจากที่ใครต่อใครไปคาดเกณฑ์กับเขานึกว่าโอ้เรียนเก่งของคนได้รับทุนเรียนต่อต่างประเทศกลับเลยหลังจากที่จบปริญญาตรีเมืองไทยกับอ่อนน้อมเรียบร้อยน่ารักซึ่งใครพบปะด้วยแล้วก็มีแต่ชื่นชมบอกโอ้นี่เรียนเก่งด้วยนอบน้อมด้วยตรงกับที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเคยประธานสอนแก่ลูกศิษย์ของท่านที่จุฬาแล้วก็ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยก็ที่จริงเอกลักษณ์ของคนไทยคือความเป็นสุภาพชนอ่อนน้อมถ่อมตนที่เป็นแบบอย่างและท่านเปรียบเทียบเขากับรวงข้าวของชาวญี่ปุ่นที่เขาโค้งคำนับสวยงามท่านนักศึกษาทราบใช่ไหมครับว่ามีที่มาจากอะไรเขามี storytelling วิทยากรมันไปถามชาวเกาหลีชาวจีนชาวฮ่องกงหรือไต้หวันทุกคนไม่มีคำอธิบายแต่ชาวญี่ปุ่นอธิบายได้เคยคุยกับท่านกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นประจำจังหวัดเชียงใหม่เมื่อตอนที่เป็นผู้ว่าท่านกงสุลใหญ่ตกใจมากเลยกอฟเนอร์รู้ได้ยังไงมีแต่ชาวญี่ปุ่นที่เป็น historian นักประวัติศาสตร์จะรู้เรื่องนี้กอฟเนอร์ตอบทีรู้ได้ยังไงน้ำตาท่านคลอคล้ายๆท่านดีใจกับทราบแต่ผมได้ตอบไปบอกโหทำไมฉันไม่ทราบสมเด็จกรมพระยาดำรงทรงพระนิพนธ์ไว้กระหม่อมเจ้าคุณพิสมัยนำมาเขียนทำเป็นเชิงอ่านเพิ่มเติมในหนังสือพ่อเล่าให้ฟังประวัติลูกเล่าคือรวงข้าวที่มีเมล็ดข้าวเต็มลำต้นรวงข้าวนั้นจะโน้มลงสู่พื้นก็สุดท้ายนี่ที่มาของชาวญี่ปุ่นที่โค้งได้สวยจะต่างจากต้นข้าวที่ปราศจากเมล็ดพันธุ์ข้าวจะแข็งทื่อแล้วก็ตัวเองดีตัวเองพิเศษที่แท้ข้างในรวงไม่มีอะไรดีชาวญี่ปุ่นก็สอนตรงนี้นักศึกษาต้องเป็นความหวังให้กับพ่อคุณแม่ให้กับคณาจารย์ให้กับท่านรองคณะการบดีให้กับท่านคณะบดีผมจะขอเป็นกำลังใจให้ท่านเพราะผมจะจบภารกิจราชการในชาตินี้นะถ้าจบหน้าที่ราชการก็คงจะไม่มีใครเชิญไปพูดอะไรที่ไหนได้มันคงจบบริบูรณ์ในช่วงนี้ยังทำหน้าที่อยู่แล้ววันนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครเป็นผู้น่าเกียรติมากโดยท่านผู้การท่านรองผู้การให้มาพบปะกับท่านก็อยากจะเล่าสู่ครับว่าประเทศไทยผ่านช่วงเวลาต่างๆด้วยความยากลำบากแต่จะมาเป็น 2559 นี้อยากเห็นคนไทยที่มีอัธยาศัยในปีต่อกันอยากอะไรที่สุดโต่งมากอยากให้ข้าราชการเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นก่อนไปพูดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นการพบปะของเรียกสิ่งสัมพันธ์แต่ไม่มีจากสงขลาสิ่งสัมพันธ์จะมีจากมหาวิทยาลัยซึ่งมีคณะรัฐศาสตร์หรือสังคมศาสตร์ที่เน้นรัฐศาสตร์โอ้ไปกันเยอะไปกันเยอะได้แต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีนี้เป็นเจ้าภาพจัดที่บางเขนเขตบางเขนกรุงเทพมหานครก็ยังพูดกันเลยว่าทุกท่านต้องเป็นความหวังให้กับประเทศไทยให้ภัยซึ่งกันและกันมีอัธยาศัยที่ดีต่อกันอย่าเล่าทำเท็จ
อย่าว่ากล่าวคนในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงยิ่งท่านเรียนนิติศาสตร์ผมเป็นอาจารย์พิเศษนะ12 ปีจนได้โล่ละที่สถาบันพัฒนาราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมผมท่านผู้ช่วยผู้พิพากษามาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ท่านเจริญเติบโตโดยตำแหน่งหน้าที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้ามากมายท่านก็ยังไม่ถือตัวทักทายผมทุกแห่งอย่างตอนเป็นผู้ราชการจังหวัดเนี่ยท่านผู้ช่วยผู้พิพากษาซึ่งตอนหลังท่านมาเป็นผู้พิพากษาในพื้นที่ทักทายอ่อนน้อมเรียบร้อยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันก็ฝากความหวังอะไรเช่นนี้ไหมว่าประเทศไทยเราจะเกิดความร่มเย็นได้ด้วยความรักสมัครสมานขอฝากท่านผู้จะเป็นอัยการเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความต่อไปในวันข้างหน้าน่าจะเป็นครูบาอาจารย์อยากให้ท่านช่วยจำว่าเป็นสูตรสำเร็จสร้างนิดเดียวเวลาของผมได้จบแล้วรู้รักสามัคคีที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวราชทานสอนกับเข้าใจเข้าถึงพัฒนาท่านช่วยเอาไปแปลงเป็นแนวคิดในการทำงานของท่านให้เกิดมากเกิดผลเมื่อท่านรู้ท่านจะเกิดความเข้าใจนะฮะน้องนี่เป็นสูตรสำเร็จเมื่อท่านรักท่านจะสามารถเข้าถึงได้ในเรื่องด้วยความสมัครอกสมัครใจเต็มอกเต็มใจแต่เมื่อท่านเกิดความสามัคคีครอบครัวท่านองค์กรท่านประเทศชาติของเราจะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนดังนั้นรู้รักสามัคคีเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นคู่ขนานกันทั้ง3เลยครับต้องไปด้วยกันให้ได้ท่านอย่ายอมให้ใครนำเอาแนวคิด divide and rule มาใช้อีกนะครับอันนี้วิทยากรไม่ได้พูดเองศาสตราจารย์เจฟฟรีย์ ลองเฟลเลอร์เป็นอาจารย์พิเศษคณะรัฐศาสตร์จุฬาฝากผมปนัดดามีโอกาสไปพูดจาอะไรที่ไหนปนัดดาช่วยผมด้วยท่านลูกสาวเด็กๆก็เคยเรียนคณะสอนศาสตร์สายแตกฉานมาเคยทำงานที่สปอร์ตด้วยปนัดดามีโอกาสช่วยพูดแทนผมด้วยเพราะผมรักเมืองไทยจะพูดอะไรครับอาจารย์จะพูดอะไร2 เรื่องจำไว้นะเนี่ยท่านสั่งผมเลย2 เรื่องที่ 1โพลที่ประกาศกันโครมมาผมไม่เชื่อว่าเด็กไทยยอมรับได้กับการทุจริตครับเช่นตนร่ำรวยหรือประเทศร่ำรวยผมไม่เชื่ออาจารย์ช่วยคุณให้เหตุผลรองรับด้วยผมจะได้ขยายความในออเดียนในเวทีต่างๆที่ฟังปนัดดาผมเป็นอาจารย์มาในหลายมหาวิทยาลัยทั่วโลกลาตินอเมริกาผมก็เคยไปยุโรปก็เคยเอเชียแม้แต่แอฟริกาขาดแต่อาหรับไม่เคยไปไม่มีเยาวชนประเทศไหนพูดจาอย่างนี้ลูกศิษย์ผมที่เรียนกับผมในประเทศไทยก็ไม่เคยได้ยินใครพูดจาอย่างนี้ผมจึงสงสัยว่า question man ที่ตั้งคำถามโดยสำนักโพลนั้นซึ่งกระผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อของสำนักเป็นคำถามที่ชี้นำตั้งคำถามที่เข้าใจยากสับสนหรือเป็นคำถามที่ปราศจากคุณภาพหรือเปล่าถ้าเธอพบเห็น question man นี้โดยบังเอิญในช่วยเอาให้ผมด้วยท่านเรียกผมเป็นญาติผู้น้อยและท่านสนิทกับพ่อแม่ผู้ลุงรับของผมช่วยค้นมาทีแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ว่าคำถามที่ถามจนกระทั่งมาประกาศทั้งสุดทั้งหน้าหนึ่งมันทำให้ประเทศไทยเสียชื่อในเรื่อง morality ในเรื่อง ethics ก็คือจริยธรรมไม่มีประเทศไหนแม้กระทั่งประเทศในโลกที่3ในอดีตผมก็ไม่เคยได้ยินว่ายอมรับได้กับการทุจริตทำให้ตนร่ำรวยในประเทศเจริญเธอจำไม่ง่ายๆท่านผู้กับผมความเจริญกับทุจริตของคนเราซีกโลกมันมาพบกันไม่ได้เธอจำไว้ขอ
ข้อที่สองที่เธอต้องอธิบายต่อด้วยก็คือไม่มีประเทศไหนประเทศไทยเลยชุดนั้นไปนานมากแล้วผมอยากขออนุญาตท่านอาจารย์ด้วยความเคารพกับท่านอาจารย์ทราบเรื่องนี้ดี divide and rule divide D-I-V-I-D-E and rule R-U-L-E แบ่งแยกและปกครองไม่มีอารยประเทศไหนเขานำมาใช้และประเทศไทยเลยจุดนั้นเป็นนักทำไมถึงวกกลับได้ไหมอาจารย์ช่วยให้เป็นคนรองรับด้วยครับผมจะได้อธิบายเพิ่มเติมด้วยดร.เจฟฟรีย์บอกว่าก็เรื่องสีไงล่ะสีเขามีไว้เพื่อแข่งกีฬาเป็นทีมเป็นบริษัทกรณีเมืองไทยอาจจะเป็นกระทรวงเป็นจังหวัดเป็นองค์กรไม่มีประเทศไหนนำสีมาแบ่งแยกให้ผู้คนเป็นศัตรูระหว่างกันคุณรับปากผมได้ไหมว่าคุณจะพูดในทั้งสองเรื่องนี้ในเวทีต่างๆที่คุณได้มีโอกาสไปเยี่ยมวันนี้ผมได้ทำหน้าที่ละแต่ได้ทำหน้าที่นี้หลายครั้งแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนก็พูดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ซึ่งเขาไม่มีรัฐศาสตร์นะท่านคณะบดีศึกษารัฐศาสตร์ของเกษตรนี่จะอยู่กับสังคมศาสตร์แต่วันนั้นรัฐศาสตร์จากทุกมหาวิทยาลัยมาหมดก็ผมได้พูดเช่นนี้ต่อน้องๆนิสิตนักศึกษาซึ่งนั้นมาจากหลายสถาบันไป100 คนไม่มีจริงๆที่จะนำสีมาแบ่งแยกผู้คนจนกระทั่งเกิดสิ่งซึ่งเรียกว่า disunity ความแบ่งแยกความไม่เป็นเอกภาพมีแต่ว่าเขาจะต้องยอมเจ็บปวดอดทนเพื่อรักษาความเป็นชาติให้เป็นหนึ่งเดียวคือ unity โดยท่านดูสิครับเรายังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะถ้าเราจะต้องการพัฒนาการปกครองอะไรต่างๆเพื่อเจริญรุ่งเรืองสืบไปในวันข้างหน้าทุกวันนี้ยังพูดจำนวนจังหวัดกันผิดอยู่เลยใช่ไหมนะสำนักงานกพ.ของพวกราชการบรรจุใหม่ซึ่งเดี๋ยวนี้รู้จักราชการในขั้นจะทุกกระทรวง30-40%ตอบผิดว่าประเทศไทยมี77 จังหวัดท่านนักศึกษาเรียนจบแล้วท่านมีลูกหลานมีครอบครัวแต่ไม่ต้องรีบๆนะอยู่งามสง่าโดดเด่นมีความรู้ความสามารถไม่ต้องเร่งรีบอย่าไปเชื่อใครเราว่าจะให้ไปซื้อคานซื้ออะไรอย่าไปเชื่อโดดเด่นเป็นสง่าสุภาพสตรีมีความรู้ความสามารถตรงเทไปถ้าลูกหลานท่านไปเรียนโรงเรียนไหนสอนว่าเมืองไทยมี77 จังหวัดแต่กระผมยังเดินเกินไปช่วยมาบอกผมด้วยผมจะตามไปถึงโรงเรียนนั้นนี่มันทำให้วุ่นวายไปหมดมาจากการที่เราไม่รู้จักฐานของความเป็นชาติกรุงเทพมหานครเป็นเทศบาลในรูปแบบของมหานครตำราที่เป็นตัวเขียนไม่ใช่แต่คนไทยทั้งเติมเหมือนเคยเรียกผู้ว่าCEOท่านจำได้แต่ท่านคณะนิติศาสตร์คงไม่มีโอกาสได้พูดจาเรื่องนี้กันบ่อยครั้งเราไม่มีครับ CEO เป็นของหน้าเอกชน CEO เป็นเรื่องของผู้บริหารองค์กรซึ่งอยู่บนหอคอยสูงเจอแล้วมองลงมาข้างล่างสูงแต่งโกโก้นั่งบริหารงานอยู่ข้างบนภาษาพูดพอทำนำตอนหลังมาใช้เป็นภาษาเขียนCEO ที่มีประเทศไหนก็นำมาใช้กับระบบราชการอเมริกาตกใจประเทศไทยนำมาใช้คนที่จะเป็น CEO ได้ท่านสามตอบได้กับขออนุญาตท่านอาจารย์ได้แก่แชร์โฮลเดอร์ใหญ่อาจจะไม่เป็นเองให้ลูกหลานเลยได้แก่วงศาคณาญาติระบบราชการไม่ใช่วงศาคณาญาติพิธีกรพระราชการกระทรวงมหาดไทยสมัยนายพิสารบุรษาสาธรดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงท่านเป็นคนสุรินทร์เป็นปลัดกระทรวงที่งดงามเป็นทัพนักมวยนักบริหาร
ท่านถึงแก่นิจกรรมเวลาวิรัติท่านปรีว่าการทรงหาไทยในดวงใจของวิทยากรคือพลเอกสิทธิรโรจน์เหตุที่เป็นรัฐมนตรีในดวงใจก็เพราะว่าวิทยากรสัมผัสเป็นท่านแรกๆนี่ที่เอ่ยมาสองท่านเนี่ยเป็นท่านแรกๆครับที่วิทยากรได้สัมผัสนั้นเมื่อก่อนนี้จะไม่ให้คนซึ่งมาจากอำเภอนั้นกลับไปเป็นในอำเภอในภูมิลำเนาเดิมต้นจะไม่ให้คนที่มาจากจังหวัดนั้นกลับไปเป็นผู้ว่าในจังหวัดซึ่งตนมีภูมิลำเนาจะเคร่งครัดมากเดี๋ยวนี้ถามคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติเช่นนั้นมาก่อนก็ต้องการแยกให้เห็นระหว่าง3 กล่องกล่องที่1คือราชการส่วนกลางได้แก่19 กระทรวงกับ1 สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมที่มีรัฐส่วนกลางส่วนใหญ่ตั้งในพื้นที่กรุงเทพอาจมีเล็ดลอดไปบ้างอย่างกระทรวงพาณิชย์ไปอยู่นนทบุรีกรมราชทัณฑ์อยู่ตรงสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีแต่ส่วนใหญ่อยู่พื้นที่กรุงเทพอย่างศาลของท่านอยู่กรุงเทพชั้นต้นกรฎีกาอยู่ถนนรัชดาภิเษกสถาบันพัฒนาราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมอยู่ตรงรัชดาภิเษกที่วิทยากรไปเป็นประจำปีละ2 ครั้งนั่นความหมายรวมๆนั่นกล่องที่1กล่องที่2คือ76 จังหวัดบึงกาฬไม่ใช่จังหวัดที่77บึงกาฬแยกมาจากหนองคายเป็นจังหวัดที่76ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยในดวงใจของวิทยากรอีกท่านหนึ่งขออนุญาตเล่าท่านนะครับจบอย่าเพิ่งเบื่อนะครับท่านชนะศักดิ์ยุววงศ์โอ้โหเคยเสนอกับผู้ว่ากรุงเทพคุณสมัครสุนทรเวชผู้กับศาสตราจารย์ดร.ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์อยากให้คุณสมัครพิจารณาวอลันเทียรี่สมัครใจโดยกระทรวงมหาดไทยไม่อยากจะไปอะไรนะเป็นฟอร์สบังคับขอให้ท่านพิจารณาเปลี่ยนชื่อผู้บริหารกรุงเทพเราไปเหมือนกับในอดีตได้ไหมครับท่านพูดดีๆครับกับเรียนท่านอาจารย์ครับกระผมนั่งจดบันทึกอยู่เป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีตอนนั่งยิ้มในใจนะตัวผมแอบลุ้นอยู่เมื่อก่อนเรียกนายกเทศมนตรีกรุงเทพมหานครที่มาเปลี่ยนเป็นผู้ว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ราชการบรรจุใหม่ที่วิทยากรลงสุ่มถามอยู่เนี่ยมักจะตอบวิทยากรว่าเห็นเรียกผู้ว่าหนูได้อนุมานไปว่าเป็นภูมิภาคคือเป็นจังหวัดทั้งหนูทราบดีว่านำหน้ากรุงเทพมีคำว่าจังหวัดชื่อตำแหน่งปัจจุบันเรียกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างจังหวัดสงขลาเนี่ยอักษรย่อผู้ราชการจังหวัดน้องทราบใช่ไหมครับก็ใช้ผอพึ่งบอแหวนจอจานจุดว่ากทมมีจอจานที่ไหนที่นี่ก็ใช้ผอพึ่งบอแหวนจุดกทมจุดเพราะกทมไม่ใช่จังหวัดนี่พอถามราชการจุดใหม่บอกเนี่ยหนูเข้าใจว่าเป็นจังหวัดด้วยเนี่ยรู้ว่าหนูเลยนึกว่าเหมือนเชียงใหม่เหมือนนครพนมเหมือนปัตตานีเหมือนชัยภูมิกล่องที่3ที่ท่านจะต้องสัมพันธ์กันให้ดีคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่จริงปัญหาอะไรทั้งหลายปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วยกันฟูลฟิลเข้าไปให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยหน้าที่ของแต่ละผู้แต่ละฝ่ายให้มันคานระหว่างกันที่กล่องที่1ส่วนกลางกล่องที่2ส่วนภูมิภาคและกล่องที่3ส่วนท้องถิ่นซึ่งกล่องที่3นี่จะมีลักษณะพิเศษนิดหนึ่งคือจะบวกกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาไปด้วยเพราะเมืองพัทยาอยู่กับชลบุรีก็จริงแต่จะเป็นระบบการปกครองในรูปแบบพิเศษวิทยากรเคยเรียนถามท่านนายกเมืองพัทยาไม่ได้ผู้ว่าเรียกนายกเมืองท่านอยู่โดดเดี่ยวได้ไหมท่านนายกเมืองปัจจุบันนี้ครับอาจารย์บอกกับผมเองโอ้ยพี่บรรณดาอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้หรอกทุกวันนี้ต้องพึ่งภูมิภาคด้วยต้องพึ่งส่วนกลางด้วยที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่มาช่วยกระทรวงคมนาคมไม่มาช่วยจังหวัดชลบุรีไม่มาช่วยผมแย่เลยท่านน้องจำได้ตอนในที่โปรดทะเลาะกันทางการเมืองบอกจะแยกเป็นแคว้นเป็นอาณาจักรแล้วไปล้านนาใช่ไหมฮะท่านคงจำได้โปรดทำไม่ได้หรอกครับนี่คือเรื่องสุดท้ายที่วิท
ทยากรเฉพาะผู้ก่อนจะกราบลาครับเราใช้ภาษีกรร่วมกันทั้งประเทศกรมสรรพากรใช้คำว่า tax sharing system ระบบภาษีกรอะไรที่ชำระให้ประเทศอะไรที่ชำระให้พื้นที่อะไรที่พื้นที่ใช้ได้ด้วยตนเองเลยคือโดยอกต.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นภาษีป้ายภาษีร้อนเลือดอะไรเป็นต้นเรียนนิติศาสตร์ท่านทราบดีจังหวัดที่ชำระภาษีสูงสุดน้องนักศึกษาที่นี้ตอบท่านไหมครับจังหวัดอะไรที่ชำระสูงสุดอยากรู้จักท่านนะตอบหน่อยพอมีเวลาท่านอยู่เป็นคนสงขลาคนที่ไหนนะสงขลามีใครเป็นคนเหนือบ้างไหมฮะมีไหมฮะมาเรียนถึงที่นี่มีไหมครับคนสงขลาถัดไปคนที่ไหนฮะสงขลาตอนนี้เรียนจบหัดใหญ่ที่ไรหรือมหาวิทยาลัยจบโรงเรียนอะไรหัดใหญ่ที่ไรรู้จักนะไปเยี่ยมโรงเรียนมาแล้วหัดใหญ่ที่ไรตอนนี้คนจะตกใจตายหรือนะผลการศึกษาสูงเอาไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยนะโอ้ผลการเรียน Scholastic Aptitude นะที่เขาประเมินกันวิทยากรกับประชุมฟังมาเมื่อก่อนขออนุญาตท่านเมื่อก่อนเรามองมหาวิทยาลัยนะตอนนั้นนี่ทำไมหัดใหญ่ที่ไรที่ไม่ใช่มีเฉพาะ1แล้วนะมี2ด้วยแล้วท่านต้องไปเรียนที่ไหนพออยู่ทางนั้นดีใจได้พบกันท่านต่อไปนะครับอยู่สงขลาเรียนจบที่ไหนมัธยมโอ้เนี่ยหัดใหญ่ที่ไรหมดเลยมีใครจบมหาวิทยาลัยไหมฮะนั่นอย่างนี้โอ้ภูมิใจหรือว่าจะไม่มีใครยกมือเลยโรงเรียนพลเอกเปรมนายกรัฐมนตรีในอุดมคติของคนไทยให้ท่านภูมิใจผมไม่ได้พูดเองผมรับราชการแล้วตอนนั้นนิตยสารนิวสวีคเอาภาพป๋าลงหน้าปกเรียกท่านมิสเตอร์คลีนพรายมินิสเตอร์นายกต้องมีความสะอาดไม่ทุจริตคอร์รัปชันพร้อมกับเอาสุภาษิตคนไทยมาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะสุภาษิตคนไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษสุภาษิตนี้คือน้องๆตอบได้ไหมว่าลองนิยามสิหมายถึงอะไรหัวไม่สายหางไม่เปรย์เนี่ยคนแรกอยู่จังหวัดไหนสงขลาโอ้ยการที่สงขลาหมดเลยน้องผู้หญิงถัดไปสงขลาแล้วก็หัดใหญ่วิทยาลัยเพิ่มที่ไหนก็นั่นแหละน้องผู้ชายโรงเรียนในตอนนี้ถามปุ๊บตอบโรงเรียนด้วยอยากรู้จักท่านนะโอ้น้องท่านนะฮะสวมแว่นนะฮะโรงเรียนหัดใหญ่สมบูรณ์เนี่ยที่อยู่ทางไปสนามบินใช่ไหมอยู่ทางไปสนามบินไปมาแล้วเหมือนกันดีใจได้พบนั่นนี่แหละได้เร็วๆเลยคนที่ไหนนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาเรียนจบโรงเรียนจบภูเก็ตวิทยาลัยสงขลาถามแค่นี้ข้างหลังบอกโล่งใจท่านภูมิใจนะครับผมขอกราบเรียนเป็นสุดท้ายจนทุกวันนี้คณะทูตานุทูตที่แวะเวียนกลับไปเยี่ยมเมืองไทยที่มาถามพี่ว่าทำไมเมืองไทยวกกลับไปสู่จุดนั้นได้ทั้งเลยไปไกลแล้วก็คือ divide and rule เนี่ยแบ่งแยกระบบปกครองเขาบอกสีเขาไม่แข่งกีฬาไม่ได้แบ่งผู้คนให้เป็นศัตรูขนาดแข่งกีฬาก็ยังต้องละลายการแข่งขันเลยกลับมาเป็นมิตรแท้ต่อกันก็คือการขับร้องเพลงวาเลนไทน์หรือสามัคคีชุมนุมท่านสังเกตนะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปทั้งนั้น
ข่งขันกันมาอะไรกันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยบางคนอาจจะถึงกับโอ้โกรธเคืองกันฉันอยากได้เหรียญนั้นเหรียญนี้สุดท้ายนี่ขับร้องนะเอามือประสานกันพวกเราเหล่ามาชุมนุมตามคุมใจรักสมัครสมานเหมือนเพลงไทยที่วิทยากรร้องเป็นตั้งแต่เด็กจะเกิดภาพไหนก็ไทยด้วยกันในตอนหลัง10 กว่าปีนี้เล่นเทศผู้หลักผู้ใหญ่แอบร้องไห้กันเยอะแต่ท่านไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ลูกหลานได้เห็นเดี๋ยวจะเป็นห่วงท่านเมื่อก่อนคนไทยรักกันมากรักกันจนอาเซียนเขายกขึ้นเป็นข้อที่2นอกเหนือจากชื่นชมองค์พระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถแล้วคือประชาชนชาวไทยมีความรักสมัครสมานที่เป็นแบบอย่างกับชาวอาเซียนได้เรียนรู้คือเป็นแบบอย่างกับเขาอดีตเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยแวะเวียนกลับมาเยี่ยมเมืองไทยแม้จะอายุมากก็ยังกล่าวชื่นชมพลเอกเปรมอยู่เลยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีในอุดมคติเป็นคนดีมีคุณธรรมรักษาประเทศเป็น leadership style ที่นักการทูตในยุคเวลานั้นจะไม่ขอลืมที่ถ้าผมจบมาชาบุตรผมก็ต้องภูมิใจเหมือนกับท่านเพราะท่านอดีตผู้ราชการจังหวัดท่านทำรงครับท่านรองผู้ว่าเคยพาผมไปเยี่ยมโรงเรียนชาบุตรโดยท่านผู้ว่าเองแล้วพาไปชมอาคารหอสมุดซึ่งผมไม่เคยนึกฝันว่าจะได้ไปผมรีบชื่อเสียงเกียรติคุณโรงเรียนนี้มานานมากทราบแต่ว่าอยู่ริมหาดสมิลาแต่ผมไม่เคยได้เข้าไปจนได้ไปที่ท่านผู้ว่าดำรงท่านจะเสียยุราชการแล้วปีที่แล้วพาผมไปชมห้องเกียรติสตรีในอาคารหอสมุดของโรงเรียนมาชาบุตรผมตกใจหมดเลยครับได้เห็นรูปภาพของศิษย์เก่ามากมายหลายท่านซึ่งเรารู้จักท่านแต่ท่านจากพวกเราไปนานแล้วล้วนเป็นศิษย์จากโรงเรียนนี้ที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติไว้เป็นอันมากจริงหน่อยหาดใหญ่ที่หลายคนเช่นเดียวกันก็ขอแสดงความชื่นชมท่านฝากความหวังให้กับท่านผู้เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องดำรงรักษาประเทศไทยตามหลักธรรมาภิบาลยึดมั่นเศรษฐกิจพอเพียงองค์บัตรเจ้าหัวคือการประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อมีความกตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์พ่อคุณแม่อย่าผมพูดไปกับพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับอย่านำความเกลียดเข้าที่บ้านถ้าท่านทำงานเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาฝากไปที่ทำงานเมื่อท่านกลับอยู่ที่บ้านต้องเป็นเรื่องของความรักของครอบครัวผมก็พยายามปฏิบัติอยู่เพราะผมมีลูกชายคนเดียวตอนนี้ก็พยายามคิดว่าทำยังไงที่จะให้ตนเองแข็งแรงแล้วก็อยู่จนถึงเวลาที่จะต้องจากไปในเวลาที่ควรซึ่งคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทุกท่านคงคิดเช่นเดียวกันอย่าความเครียดเข้าที่บ้านจะเครียดยังไงที่ทำงานไว้ที่ทำงานที่บ้านต้องมีความรักเป็นตัวอย่างที่ดีต่อกันอย่าทำร้ายตนเองด้วยเรื่องนี้จำเป็นต้องพูดเพราะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หนักใจมากเรื่องการทำร้ายตนเองท่านอย่าคิดว่าเป็นเรื่องวิเศษวิโสเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันไม่ใช่ใครทำร้ายตัวเองเข้าไปก็คือแบบอย่างให้กับคนอื่นเรียนแบบซึ่งบาปมากจากไปอย่างฉับพลันทันด่วนเช่นนั้นไม่นึกถึงผู้ที่อยู่ที่เขารักและผูกพันท่านและตามหลักของทุกศาสนาสอนไว้ก็เป็นการกระทำที่บกพร่องทางชีวิตในทางเดียวกันเมื่อท่านทำงานแล้วท่านนำความสุขเข้าที่บ้านเรื่องงานฝากไว้ที่ทำงานอย่างเบ็ดเสร็จครบถ้วนในทางกลับกันเมื่อท่านเข้าที่ทำงานอย่านำเรื่องวงศาคณาญาติเข้าไปด้วยตัวท่านเท่านั้นเข้าไป
ประเทศไทยมีปัญหาในช่วงหลังนี้คือแยกกันไม่ได้การบริหารราชการแผ่นดินกับวงศาคณาญาติพวกพ้องท่านต้องเป็นความหวังให้กับเราทุกคนให้ทำได้แยกให้ได้ที่ทำงานคือที่ทำงานที่บ้านคือที่บ้านวงศาคณาญาติก็จับเรื่องนอกที่ทำงานไม่ใช่เรื่องบริหารราชการแผ่นดินไม่ใช่เรื่องที่จะเข้ามา interference การตัดสินใจอะไรต่างๆของผู้บริหารมันไม่ใช่เนี่ยต้องแยกออกจากกันโถที่ท่านยังแยกคนไทยออกจากกันได้ที่เรื่องที่ควรแยกทำไม่แยกผมเป็นผู้ว่าเชียงใหม่2 ปีเต็มด้วยความประทับใจพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ให้ความเมตตากรุณาผมที่ได้กราบเรียนต่อท่านรองผู้การแผ่นดินราชการภูมิภาคไปทำงานถึงเวลาก็ต้องจบกราบลาท่านรองผู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวท่านต้องกราบลาท่านไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ราชการจังหวัดดูแต่กล่องที่3ใช่ไหมที่จะอยู่กับท่านตลอดไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านลองพยายามนึกถึงภาพกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3แล้วต่อยอดเข้าไปให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ในเรื่องความเป็นชาติอาศัยฐานจากที่ท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระราชบิดาที่ไรสงขลานครของสมเด็จของประเทศไทยกราบขอบพระคุณท่านรองผู้การแผ่นดินท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมขอกราบลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ